วันนี้จะมารีวิวท่อโอเวอร์ทีฟอร์มูล่านะครับตัว5เกียร์ออกทางเดิมเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับว่าเสียงจะแน่นขนาดไหนโอ้ข้างบ้านรถซิ่งมาข้างบ้านนี่มาฟังเสียงโอเวอร์ทีอันนี้ทรงซิ่งทรงอันนี้ทรงอันไหนไม่รู้